สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้วาสิตาอยู่ในที่กักตัวแล้วนะคะที่ Grace Hotel นานาค่ะในวิดีโอนี้วาสิตาจะมารีวิวการเดินทางจากเยอรมันกลับไทยนะคะและขั้นตอนของการกลับไทยในช่วงโควิดค่ะแล้ววิดีโอหน้าเราจะมารีวิวเรื่องการกักตัวในโรงแรมนี้นะคะเริ่มต้นตั้งแต่การเดินทางในเยอรมนีไปสนามบินนะคะวาสิตาเดินทางด้วยรถไฟเร็วเนี่ยเราสามารถจองตั๋วได้ตามปกติค่ะซึ่งมีมาตรการในการขึ้นรถไฟก็คือใส่หน้ากากเหมือนกันในรถไฟคันที่นั่งมานะคะก็มีคนค่อนข้างเยอะแต่ก็ไม่ได้เยอะจนแน่นค่ะส่วนโรงแรมที่ไปพักก่อนที่จะบินนะคะอยู่บนสถานีรถไฟของสนามบินเลยค่ะจากสถานีรถไฟเดินไปโรงแรมใช้เวลาประมาณ5นาทีค่ะร้านอาหารแถวโซนโรงแรมไม่มีเปิดนะคะมีเปิดเฉพาะแค่ร้านขายของประมาณร้าน2ร้านนะคะแต่ถ้าเกิดอยากทานขนมปังหรืออยากทานสลัดจะมีขายอยู่ที่สถานีรถไฟเข้าเมืองแฟรงก์เฟิร์ตค่ะซึ่งต้องเดินไปจากโรงแรมประมาณ5นาทีค่ะเรามาพูดถึงเรื่องเครื่องบินกันนะคะตอนนี้ก่อนขึ้นเครื่องต้องโหลดกระเป๋าใช่ไหมคะซึ่งเข้มงวดเรื่องน้ำหนักมากๆสุดๆไปเลยฮะจริงๆก็ไม่เคยบินของลูฟทันซ่านะคะก็ไม่รู้ว่าปกติจะเข้มขนาดนี้หรือเปล่าเอาจริงแล้วถ้าบินจากแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยจะเป็นที่ที่เข้มงวดที่สุดในเยอรมนีก็ว่าได้ค่ะวาสิตาโหลดกระเป๋าใบใหญ่น้ำหนักประมาณ 22.5 กิโลกรัมค่ะแล้วก็กระเป๋ากีตาร์หนักประมาณ10โลนิดๆต้องจ่ายค่าน้ำหนักเพิ่มไปประมาณ168ยูโรค่ะตอนจ่ายตังก็จ่ายด้วยบัตรเครดิตวีซ่าของไทยซึ่งเครื่องมันบอกว่าให้ใส่พินแต่ว่าจำพินของบัตรเครดิตไม่ได้ก็เลยต้องใช้บัตรของเยอรมันแทนพอใช้บัตรของเยอรมันพอกดรหัสเข้าไปมันก็บอกว่าไม่รู้จักเราสุดท้ายเขาก็เลยบอกว่าให้เราไปจ่ายที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสค่ะซึ่งไปจ่ายที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสก็ไม่ได้ช่วยอะไรค่ะปัญหาเดิมปัญหาเดียวกันจ่ายไม่ได้เพราะเราตัดบัตรเครดิตคุณไม่ได้เพราะฉะนั้นไม่มีทางเลือกงั้นก็ต้องจ่ายเงินสดค่ะพอจ่ายเงินเสร็จแล้ววาสิตาก็ยังเหลือกระเป๋าเป้1ใบกับกระเป๋าลาก1ใบนะคะแล้วก็มีถุงใส่หมวกอีก1ใบซึ่งโยนทิ้งได้ไม่เป็นไรพอพี่จากกงสุลเห็นว่าวาสิตาเหลือกระเป๋า2ใบแถมมีถุงอีกเขาก็บอกว่ายังไงก็ต้องจัดการให้เหลือใบเดียวเพราะเขาเพิ่งเปลี่ยนกฎรักษาความปลอดภัยแบบใหม่ผู้โดยสารสามารถมีกระเป๋าติดตัวได้แค่1ใบเท่านั้นตอนแรกเราก็ลุ้นอยู่ว่าจะได้หรือไม่ได้เนี่ยอยากจะรีบเข้าไปถามอะไรเงี้ยเอาลองเข้าเกตเลยแล้วจะได้รู้ว่าเข้าได้หรือไม่ได้สุดท้ายเราก็ขี้เกียจเดินไปเดินมาเราก็เลยไปบอกเขาว่างั้นเดี๋ยวเราจะไปที่เคาน์เตอร์ขอโหลดกระเป๋าเพิ่มไปเลยละกันพอไปถึงเคาน์เตอร์เราก็จะโหลดกระเป๋าแต่พอจะโหลดกระเป๋าปุ๊บเราก็บอกเขาว่าเนี่ยมีลำโพงมีเพลย์4อยู่ในกระเป๋าเราสามารถโหลดได้ไหมมีแต่เครื่องใช้ไฟฟ้ามี power bank มีนู่นมีนี่มีนั่นเขาก็บอกว่าไม่ได้นะเธอจะโหลดกระเป๋าใบนี้ไม่ได้เพราะว่ามันมีเครื่องใช้อิเล็กทรอนิกส์เราก็เลยบอกพี่เจ้าหน้าที่ว่าขอไม่รอคนอื่นแล้วได้ไหมขอไปเข้าเกตก่อนเพราะว่าของเยอะพี่เจ้าหน้าที่ก็เลยงั้นก็ลองดูวาสิตาก็ไปค่ะสุดท้ายวาสิตาต้องรื้อกระเป๋าทั้งหมดออกมาไม่ว่าจะเป็นลำโพงโน้ตบุ๊กกล้องเลนส์กล้องไหนจะเกมเพลย์ power bank external hard disk มีแท็บเล็ตด้วยทุกอย่างเอาออกมาหมดเลยคือจัดกระเป๋าใหม่หมดเลยค่ะซึ่งก็ผ่านมาได้อย่าให้บอกนะคะว่าน้ำหนักทั้งหมดรวมเท่าไหร่ถ้าอยากรู้ direct message มาค่ะถ้าพูดถึงเรื่องบนเครื่องบินเนี่ยไม่มีมาตรการ physical distancing อะไรใดๆทั้งสิ้นค่ะคือที่นั่งเต็มเอียดนั่งทุกแถวแต่ก็ยังมีที่เหลือ2แถวสุดท้ายค่ะซึ่งวาสิตาโชคดีมากเพราะว่าวาสิตาได้ที่แถวหลังๆอยู่แล้วแล้วพอรู้ว่ามีที่ว่าง2ที่ด้านหลังวาสิตาก็รีบย้ายเลยค่ะย้ายไปนั่งคนเดียวข้างหน้าต่างมันก็เป็นแค่ความโชคดีไม่ต้องอิจฉาส่วนเรื่องอาหารการกินบนเครื่องบินนั้นก็เลือกไม่ได้ค่ะเขามีแค่อย่างเดียวลำดับการกินอาหารบนเครื่องบินก็น่าจะเป็นปกตินะคะมาถึงตอนแรกก็เสิร์ฟน้ำเสิร์ฟอาหารแล้วก็เสิร์ฟกาแฟหลังจากนั้นก็หยุดยาวแต่ก็มีขวดน้ำให้ขวดนึงพอใกล้ถึงไทยเขาก็เสิร์ฟน้ำอีกรอบแล้วก็เสิร์ฟชุดขนมปังแล้วก็มีเสิร์ฟกาแฟอีกรอบค่ะแล้วก็ถึงไทยตอนนี้จะขอเล่าขั้นตอนทำเรื่องกลับไทยในช่วงโควิดนะคะสำหรับคนที่อยู่ในยุโรปหรือว่าคนที่อยู่ในเยอรมนีเพราะว่าเท่าที่รู้มาในเที่ยวบินนี้ไม่ได้มีแค่คนจากเยอรมนีเท่านั้นที่บินกลับไทยแต่ยังมีคนในยุโรปจากหลายประเทศเช่นโปแลนด์ประเทศสวิตเซอร์แลนด์เป็นต้นค่ะการที่คนจากหลายประเทศในยุโรปมาบินจากเยอรมนีนั้นเพราะว่าเยอรมนีถือว่าเป็นศูนย์กลางเพราะสนามบินแฟรงก์เฟิร์ตยังเปิดรับให้มีเครื่องบินจากประเทศอื่นๆบินเข้ามาทรานสิตได้ค่ะเหตุผลของคนไทยที่กลับไทยกันรอบนี้ก็มีหลากหลายนะคะเช่นอย่างวาสิตาเรียนจบแล้วจะกลับไทยแล้วก็ยังมีคนที่มาเที่ยวแล้วยังกลับไทยไม่ได้หรือมาเยี่ยมญาติแล้วยังกลับไทยไม่ได้รวมถึงคนที่ต้องการจะไปเยี่ยมคนในครอบครัวที่ป่วยอยู่เป็นต้นค่ะการเริ่มต้นการดำเนินเรื่องกลับไทยในช่วงโควิดอย่างแรกที่ต้องทำนะคะก็คือการลงชื่อกับสถานทูตค่ะการลงชื่อกับสถานทูตนี้สามารถลงชื่อได้ทางออนไลน์แบบฟอร์มที่ลงชื่อต้องการกลับไทยนะคะจะมีโพสต์ไว้ตามเพจของสถานทูตในเพจ Facebook หรือสามารถติดต่อโดยตรงกับสถานทูตไทยในต่างประเทศได้เลยค่ะระยะการรอการตอบกลับของแต่ละคนไม่เท่ากันค่ะวาสิตาใช้เวลารอเป็นเดือนส่วนบางคนที่ได้ยินมาใช้เวลาแค่อาทิตย์เดียวคือลงชื่ออาทิตย์ที่แล้วอาทิตย์นี้ก็บินก็
มีค่ะพอลงชื่อเสร็จแล้วจะมีลำดับเหตุการณ์ดังต่อไปนี้นะคะ 1. รอสถานทูตติดต่อกลับมาซึ่งอย่างที่บอกไประยะการรอของแต่ละคนไม่เท่ากันการติดต่อกลับมาจากสถานทูตมี2ครั้งด้วยกันครั้งแรกก็คือเขาจะโทรมาถามเราว่าเรามีความจำเป็นแค่ไหนที่จะต้องกลับไทยส่วนครั้งที่2เขาจะโทรมาแจ้งว่าเราได้ที่นั่งแล้วเราต้องมีบัตรเครดิตที่สามารถจ่ายค่าตั๋วเครื่องบิน780ยูโรได้ทันทีด้วยค่ะลำดับเหตุการณ์ถัดไปนะคะหลังจากที่เราตัดสินใจว่าเราจะกลับเมืองไทยรอบนี้สิ่งที่เราต้องทำก็คือต้องซื้อตั๋วเครื่องบินกับสายการบินลุฟทันซ่าค่ะซึ่งการจองของวาสตาคือโทรไปจองเขามีให้ส่งอีเมลเหมือนกันค่ะหลังจากนั้นต้องดูความจำเป็นเรื่องการจองโรงแรมก่อนที่จะบินค่ะเพราะว่าวันที่19เราต้องไปถึงสนามบิน6 โมงเช้าเพื่อที่จะเช็คอินซึ่งวาสิตาก็ต้องจองเพราะว่าอยู่ไกลนั่งรถไฟประมาณ 4-5 ชั่วโมงกว่าจะถึงสนามบินและโรงแรมที่ทางสถานทูตได้แนะนำมาสะดวกมากสามารถเดินไปเทอร์มินอลได้เลยภายใน10 นาทีแถมมีทางเชื่อมให้หมดเดินภายในตึกเท่านั้นค่ะราคาของห้องพักก็เริ่มต้นตั้งแต่103ยูโรค่ะพอได้ตั๋วเครื่องบินแล้วได้ห้องพักแล้วเราก็ต้องจองตั๋วรถไฟหรือตั๋วเครื่องบินที่มาจากเมืองที่เราอยู่และสิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะขาดไม่ได้ก็คือใบ Fit to Fly เราต้องตรวจซึ่งใบ Fit to Fly จะต้องออกมาไม่เกิน72ชั่วโมงก่อนที่จะบินในกรณีของที่บินวันที่19ทุกคนจะต้องตรวจตั้งแต่วันที่17เท่านั้นค่ะก่อนหน้านั้นตรวจไม่ได้ถือว่าเกินการตรวจครั้งนี้ไม่ใช่การตรวจโควิดนะคะแต่เป็นการตรวจเพื่อดูว่าเรามีสุขภาพที่แข็งแรงแค่นั้นค่ะแล้วเอกสารเพิ่มเติมที่จำเป็นต้องใช้ก็คือหนังสือรับรองการเดินทางที่ใช้เข้าประเทศไทยในช่วงโควิดและแบบสอบถามต8ค่ะซึ่งต8เป็นยังไงนั้นทางสถานทูตเขาจะส่งแบบฟอร์มมาให้แล้วก็กรอกข้อมูลของเราแค่นั้นเองค่ะที่กล่าวไปทั้งหมดเป็นสิ่งที่ทุกคนจะต้องทำแต่ด้วยระยะเวลาอันน้อยนิดทำให้ทุกอย่างฉุกละหุกมากๆทางสถานทูตจะทยอยส่งอีเมลมาให้ไม่ใช่ว่าคุณรู้ว่าคุณได้ที่นั่งแล้วคุณจะทำเรื่องทันทีได้เลยอย่างวาสิตารู้ว่าได้ที่นั่งวันศุกร์ที่12แล้ววันที่15วาสิตาเพิ่งได้รับอีเมลข้อมูลเพิ่มเติมว่าต้องทำอะไรยังไงบ้างตอนเย็นๆซึ่งศุกร์เสาร์อาทิตย์สิ่งที่เราทำได้คือเราต้องนัดหมอแต่วันศุกร์วาสิตารู้ว่านัดไม่ทันแล้วเพราะเขาโทรมาแจ้งตอนประมาณ5 โมงกว่าทางสถานทูตจะทยอยส่งอีเมลมาให้เราปฏิบัติตามขั้นตอนต่างๆซึ่งเราจะต้องคอยเช็คอีเมลตลอดเวลาค่ะและเมื่อทำเรื่องทั้งหมดเสร็จแล้วเราจะต้องส่งเอกสารที่มีลายเซ็นของเรากลับไปให้ทางสถานทูตด้วยค่ะหลังจากที่ส่งเอกสารทั้งหมดแล้วเขาก็จะโทรมาเช็คเป็นระยะว่าทุกอย่างเรียบร้อยดีใช่ไหมคะหรือว่าเรามีปัญหาอะไรหรือเปล่าทางสถานทูตและทางกงสุลดูแลดีมากๆค่ะต้องขอชื่นชมค่ะขอบคุณมากๆค่ะแม้ว่าเราจะมีเรื่องที่ต้องจัดการหลายอย่างในเวลาเดียวกันถ้าเราทำใจให้สบายค่อยๆทำตามที่สถานทูตแนะนำทุกอย่างก็จะผ่านไปด้วยดีค่ะตอนนี้ขอต้อนรับเข้าสู่โหมดบ่นของวาสิตานะคะเนื่องจากวาสิตากลับไทยถาวรหมายความว่ามีเรื่องที่ต้องทำเยอะกว่านี้มากๆค่ะไหนจะเรื่องย้ายออกจากประเทศเยอรมนีไหนจะเรื่องยกเลิกประกันสุขภาพและไหนจะเรื่องธนาคารต่างๆนานามากมายมันก็ไม่ได้ยากวุ่นวายขนาดนั้นหรอกค่ะแค่ต้องทำไปเรื่อยๆค่ะแต่ส่วนใหญ่ที่มีปัญหาก็คือต้องทำนัดไว้ก่อนและการทำนัดในประเทศเยอรมนีนั้นบอกได้เลยว่ายากมากบางทีต้องรอเป็นอาทิตย์เราต้องสู้เพื่อได้นัดนั้นมามันเป็นสิ่งที่จำเป็นต้องทำนอกจากเรื่องเอกสารที่ต้องจัดการแล้วอย่างที่ทุกคนเห็นว่าวาสิตาก็ได้จัดห้องเก็บของทุกอย่างก่อนที่จะออกสุดท้ายเลยก็คือต้องทำความสะอาดห้องและขนขยะทุกอย่างไปทิ้งค่ะอาทิตย์สุดท้ายที่วาสิตาอยู่ที่เยอรมนีนั้นก็ทำให้รู้ว่าวาสิตามีเพื่อนที่ดีๆเยอะแค่ไหนก็ขอขอบคุณที่มาหามาเจอมาอยู่เป็นเพื่อนแถมเลี้ยงข้าวอาทิตย์สุดท้ายนี่กินข้าวฟรีทุกวันเลยฮะรักนะจุ๊บแอบเขินนะเนี่ย An deutsche Freunde danke euch wieder dass wir geschafft haben uns zu treffen bevor ich geflogen bin danke euch ich hab euch sehr lieb แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะจุ๊บ